เรียนรู้ภาษาลัตเวียนหัวข้อบทเรียนการกระทำเฮ็ดอาหาร Сагатавот. เกียม Гатавот. แต่งอาหาร Griezt. ตัด Sasmalcināt. สับ Sagriezt šķēlēs. หั่นเป็นแผ่น Nomizot. ปอก Mazgāt. ล้าง Noskalot. ล้างน้ำ Nosusināt. เฮ็ดให้แห้ง Vārīt. ต้ม Cept. จืน Cept krāsnī. อบ Grilēt. ปิ้ง Tvaicēt. นึ่ง Maisīt. คน Sajaukt. ผสม Liet. เค Pievienot. เพิ่ม Uzsildīt. อุ่น Atdzesēt. เฮ็ดให้เย็น Pasniegt. เสิร์ฟ Nogaršot. ซิม Garšot. ปรุงรส Nokāst. เสด็จน้ Pārklāt. ำปิด Grilēt. Nogaršot. Sajaukt. อยากจื้อคำศัพท์เหล่านี้ได้ตลอดไปแม่นบ่ เข้าไปที่ Nitebly ในเพื่อฝึกฝนสุดการ์ดนี้และสุดอื่นอีกนับพันฟรี ลิงก์อยู่ในคำอธิบาย